วันนี้จะพูดถึงวิธีการครองโลกที่เย็นเจี๊ยบที่สุดไม่ใช้ปืนหรอกนะคะใช้น้ำเขื่อนยักษ์ของประเทศจีนค่ะตอนนี้เงินทุนไหลเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าวันที่ 25 ธันวาคม 2025 ประเทศจีนอนุมัติเงิน 137,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเข้าไปในโครงการอย่าเสียเป็นโครงการสร้างเขื่อนยักษ์ใหญ่โตมโหฬารของประเทศจีนทำเอาคนทั่วโลกตกใจกันมากๆเลยคือก็มีทั้งความกังวลทั้งความกลัวทั้งความใดๆแต่คำถามก็คือจีนมีเมกะโปรเจกต์สร้างเขื่อนใหญ่กังวลกันทำไมเหรอคือเขาจะไปสร้างเขื่อนยักษ์ใหญ่โตมโหฬารยังไงเขาก็สร้างอยู่ในเขตแดนประเทศจีนนะสร้างอยู่บนแม่น้ำจีนเขาไม่ได้สร้างล้ำไปที่พื้นที่บ้านใครไม่ได้มาสร้างอยู่หลังบ้านเราซะหน่อยตกใจกันทำไมเกี่ยวกับฉันหรือเปล่าคำตอบก็คือเกี่ยวนะเพราะถึงแม้ว่าจีนจะสร้างเขื่อนยักษ์นั้นอะอยู่ในเขตแดนประเทศจีนอยู่บนแม่น้ำในเขตประเทศจีนก็จริงแต่ไอตรงพื้นที่แม่น้ำตรงนั้นมันดันเป็นต้นน้ำของแม่น้ำสายหลักที่ไหลไปทั่วเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไงและทรายกำลังพูดถึงผลกระทบของประชากรที่อยู่บริเวณปลายน้ำที่ว่านั้นมากกว่า 2,000 ล้านคนและหนึ่งในปลายน้ำนั้นนะมันชื่อว่าแม่โขงเพราะฉะนั้นไทยแลนด์ดินแดนบ้านเราโดนด้วยค่ะซึ่งบอกเลยว่าไอ้พื้นที่ที่จีนจะไปปักหลักสร้างเขื่อนตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่ธรรมดาหรอกนะไอ้ทานน้ำแข็งทิเบตมันเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ทรงพลังอำนาจด้านหายนะรุนแรงที่สุดในโลกเลยแต่คำถามคือทำไมจีนถึงไปสร้างได้จีนเก่งมาจากไหนทำไมถึงสามารถมีเทคโนโลยีในการสร้างเขื่อนขนาดนั้นและคลิปนี้จะเล่าให้ฟังด้วยว่าทำไมจีนถึงหมกมุ่นในการควบคุมกระแสน้ำอะไรมากมายขนาดนั้นเพราะจีนเขารู้ไงคะว่าคนที่ควบคุมต้นน้ำได้เขียนกฎให้คนปลายน้ำสนับสนุนข้อมูลเขื่อนยักษ์จีนกันได้ที่ QR code นี้ค่ะหรือว่ากดสนับสนุนช่อง Science Money Monster กันได้ง่ายมากๆเลยนะคะก็กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันกดไลค์กดแชร์กดเก็บไว้ดูทีหลังก็ได้นะและที่อยากให้ทำมากที่สุดก็คือกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะเผื่อทรายลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันไงขอบคุณค่ะจีนเป็นประเทศที่มีเขื่อนเยอะที่สุดในโลกแบบมากเขื่อนเกินครึ่งโลกอยู่ที่ประเทศจีนแล้วอะถามว่าจีนสร้างเขื่อนเอาไว้เยอะแยะขนาดนั้นทำไมเหรอแล้วจีนสร้างเขื่อนเยอะแยะขนาดนั้นเนี่ยทำยังไงเรามาดูภาพนี้กันนะคะเห็นนี่ไหมไอ้ท่อคอนกรีตขนาดใหญ่เนี่ยนะคะมันทอดยาวเป็นพันกิโลเมตรเลยนะคะเอาไว้ลำเลียงส่งน้ำค่ะซึ่งไอ้โครงการสร้างท่ออะไรแบบนี้จีนสร้างมาตั้งแต่ปี 2002 แล้วนะคะเขาไม่ได้แค่สร้างท่อค่ะแต่เขาสร้างคลองผ่าภูเขาอพยพคนคือโยกย้ายคนเป็นล้านคนเลยนะคะเพื่อที่จะกระจายน้ำจากฝั่งตอนใต้ของจีนเนี่ยให้มันกระจายขึ้นไปบนทางเหนือให้ได้ทั้งหมดเนี่ยคือหน้าตาของเมกะโปรเจกต์ในจีนที่ชื่อว่าSouth North Water Transfer Project ค่ะมันทำให้รัฐบาลจีนเนี่ยนะมีความสามารถระดับเทพเจ้าค่ะคือบังคับน้ำได้บังคับเส้นทางได้เปิดให้น้ำไหลไปทางไหนหรือปิดไม่ให้น้ำไหลไปทางไหนก็ได้ซึ่งโครงการนี้เริ่มต้นสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2002 นะคะมีดีเลย์นิดหน่อยตอนแรกว่าจะเสร็จแถวๆปี 2013 แต่ว่าเสร็จจริงๆเป็นรูปเป็นร่างคือปี 2017 ถามว่าจีนบังคับน้ำขนาดนั้นทั้งประเทศจีนมันใหญ่มากนะทำไมคำตอบคือจีนตั้งใจจะกระจายน้ำเพื่อกระจายความเจริญให้มันทั่วถึงกันทั้งประเทศค่ะดูจากแผนที่นี้นะจากแต่ก่อนเนี่ยความเจริญของจีนมันจะกระจุกอยู่ทางตอนใต้เห็นไหมข้างล่างแม่น้ำเหลืองแม่น้ำแยงซีเนี่ยนะกระจุกกันอยู่ตรงนี้เป็นพันปีเลยความอุดมสมบูรณ์การเพาะปลูกอะไรแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นปักกิ่งเมืองหลวงสุดแสนศิวิไลหรือว่าเซินเจิ้นเมืองที่เป็นหัวใจแห่งเทคโนโลยีของจีนนะมันเติบโตมาจากความอุดมสมบูรณ์ของการมีน้ำแล้วพื้นที่ตรงนี้มันทำให้คนจีน 94% คือมากระจุกอยู่ตรงนี้ค่ะเพราะความรวยความมั่งคั่งมันอยู่ตรงนี้ตรงข้ามกับทางตอนเหนือเลยซึ่งจริงๆพื้นที่มันใหญ่กว่ามากๆด้วยนะแต่ว่ามันแห้งแล้งมันเป็นทะเลทรายค่ะแล้วพอโครงการ South North Water Transfer Project เนี่ยกระจายน้ำสำเร็จ
รัฐบาลเห็นความสำเร็จเป็นตัวเลขเลยนะคะในปี 2019 อัตราคนยากจนข้นแค้นในประเทศจีนเนี่ยจากสูงมากๆลดเหลือ 0.1% ในปี 2018 ค่ะตัวเลขชนชั้นกลางเพิ่มขึ้นมาเป็น 707 ล้านคนจาก 39 ล้านคนในปี 2000 เห็นไหมว่ามันเป็นปีหลังจากที่ไอโครงการ transfer น้ำเนี่ยมันเสร็จหลังจากปี 2017 นั่นแหละเพราะมันเป็นอย่างที่คนจีนคิดเลยว่าความสามารถในการควบคุมน้ำมันคือความสามารถของเทพเจ้าซึ่งแนวคิดเนี้ยมันมีมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วค่ะมันมีตำนานหนึ่งที่เล่าว่าในเหตุการณ์มหาอุทกภัยในประเทศจีนที่น้ำท่วมมาจากแม่น้ำเหลืองนะคะมีวีรบุรุษคนหนึ่งที่เรียกว่าต้าหวีจื่อซุยเป็นคนที่สามารถปราบน้ำท่วมได้ด้วยวิธีการควบคุมน้ำค่ะและในวันที่เขาสามารถควบคุมน้ำได้สวรรค์เลือกเขาเป็นผู้นำประเทศให้ครองแผ่นดินเลยแล้วก็เป็นตำนานที่มาต้นกำเนิดของราชวงศ์เซี่ยในประเทศจีนค่ะสิ่งนี้นะคะทำให้ผู้ปกครองในประเทศจีนเนี่ยไม่ว่าจะรุ่นไหนสมัยไหนตั้งแต่โบราณมาเลยซีเรียสมากกับการควบคุมน้ำในประเทศจนกระทั่งมาถึงปี 1952 เหมาเจ๋อตุงก็ได้เสนอแนวคิดในการกระจายน้ำจากทางใต้จากแม่น้ำเหลืองจากแม่น้ำแยงซีที่มันมีมากเหลือเฟือเนี่ยให้กระจายขึ้นไปทางเหนือบ้างจนกระทั่งเกิดเป็นโครงการ Mega Project South North Water Transfer ที่เล่าไปแล้วความหมกมุ่นในการสร้างเขื่อนของจีนเนี่ยนะคะมันสะท้อนออกมาเป็นตัวเลขใหญ่มากก็คือสิ้นปี 2024 ประเทศจีนมีเขื่อนในประเทศทั้งหมด 94,000 เขื่อนคุณพระประเทศอะไรมีเขื่อนเกือบแสนเขื่อนทำให้ปี 2025 นะคะจีนมีกำลังผลิตพลังน้ำติดตั้งมากถึง 436 ล้านกิโลวัตต์คือเป็นประเทศที่ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำได้มากที่สุดในโลกซึ่งจีนเคยทำเขื่อนใหญ่ที่สุดในโลกมาแล้วชื่อว่า Three Gorges Dam นะคะหรือว่าเขื่อนสามผาเขื่อนสามผาเนี่ยมีกำลังการผลิตติดตั้งสูงถึง 22.5 กิกะวัตต์หรือ 22 ล้าน 5 แสนกิโลวัตต์ซึ่งไอจำนวนไฟฟ้าเนี่ยนะคะมันเพียงพอที่จะให้ไฟฟ้ากับบ้านเรือนมากถึง 70 ล้านหลังต่อปีเลยทีนี้เราจะเห็นแล้วนะคะว่าหูบังคับแม่น้ำได้นี่มันดีขนาดนี้เลยเหรอมีข้อเสียไหมมีแน่นอนค่ะเพราะมนุษย์ก็คือมนุษย์ไม่ใช่พระเจ้าเพราะฉะนั้นในการที่มนุษย์ไปบังคับธรรมชาติขนาดนั้นเนี่ยมันจะต้องมีผลกระทบกับธรรมชาติแน่นอนสิ่งที่จีนทำคือบังคับทางแม่น้ำมันก็เลยทำให้แม่น้ำหลายๆสายแห้งเหือดไปและตัวเลขนี้แสดงให้เห็นนะคะว่าแม่น้ำในประเทศจีน800สายหายสาบสูญไปเลย600สายจากเมกะโปรเจกต์นี้ค่ะส่วนผลกระทบที่บอกว่ากระทบคนปลายน้ำมันเป็นยังไงนี่ขนาดเขื่อนใหญ่ที่สุดในโลกที่ว่ากำลังจะสร้างยังไม่เกิดนะเอาจากเขื่อนที่จีนมีก่อนหน้านี้แล้วดีกว่ามันเคยมีประวัติศาสตร์เกิดขึ้นค่ะก็คือปี 2019 มันเกิดภัยแล้งขึ้นบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงหลายคนต้องจำได้ปีนั้นเป็นปีที่ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยต่ำที่สุดในรอบ100 ปีซึ่งสังเกตจากตัวเลขปีนะคะเหตุการณ์ภัยแล้งที่ลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยเกิดขึ้นปี 2019 ส่วนเมกะโปรเจกต์ในการขนส่งน้ำในประเทศสร้างเขื่อนเยอะๆในประเทศจีนเนี่ยมันเสร็จสิ้นปี 2017 แล้วถามว่าเหตุการณ์แล้งที่สุดของลุ่มแม่น้ำโขงตอนนั้นเกิดจากอะไรมันมีรายงานจาก Annual แม่โขง Hydrology Flood and Drought Report 2019 Drought in the Lower แม่โขงมันเกิดขึ้นจากปริมาณน้ำฝนลดลงเพราะการเปลี่ยนแปลงของการไหลของแม่น้ำตามธรรมชาติซึ่งถามว่าเกิดจากอะไรก็ภัยธรรมชาติก็ดูเหมือนจะเกิดจากธรรมชาติแต่สิ่งที่รายงานมีเขียนไว้คือมันรุนแรงมากกว่าภัยธรรมชาติเพราะมีการสร้างเขื่อนในการกักเก็บน้ำไม่ให้ไหลตามธรรมชาติในประเทศจีนแล้วมันมีพาดหัวที่ตรงกว่านั้นอีกนะคะอันนี้เอามาจากผู้จัดการออนไลน์รายงานเลยนะคะว่าสถานทูตอเมริกาบอกว่าเหตุการณ์แล้งลุ่มแม่น้ำโขง 2019 นั้นเกิดจากเขื่อนจีนกักน้ำค่ะนอกจากผลกระทบบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยนะคะเขื่อนของจีนเนี่ยที่บอกว่ามันใหญ่มากๆเรียกว่า Three Gorges Dam เขื่อนสามผาเนี่ยเชื่อไหมว่ามีผลต่อคนทั้งโลกแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้อยู่บริเวณปลายน้ำอะไรใดๆในเอเชียนั้นด้วยนะเพราะว่ามีรายงานจาก NASA เลยนะคะว่าเขื่อนสามผาส่งผลกระทบต่อการหมุนของโลกอย่างวัดได้ทำให้ช่วงเวลากลางวันของพวกเราเนี่ยยาวขึ้น 0.06 ไมโครวินาทีเลย
ถึงตรงนี้เราจะเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมคะว่าคนที่อยู่ต้นน้ำเนี่ยมีความสามารถในการกำหนดชะตาชีวิตของคนปลายน้ำได้ยังไงคนที่คุมต้นน้ำได้เนี่ยถ้าเขาเปิดก๊อกปลายน้ำก็มีน้ำใช้ถ้าเขาปิดก๊อกปลายน้ำก็คือแห้งหรือถ้าเขาเปิดก๊อกแบบมากๆเนี่ยปลายน้ำก็น้ำท่วมนะหรือถ้าปิดก๊อกแบบปิดไปเลยเกิดอะไรภัยแล้งถ้าเป็นตามทฤษฎีนี้เนี่ยก็แปลว่าผู้คนที่อยู่ปลายน้ำเนี่ยจะอยู่ในความเมตตาของคนที่สามารถคุมต้นน้ำได้เลยนะคะซึ่งเอาแค่จำนวนเขื่อนและก็ขนาดเขื่อนเท่าที่จีนมีและสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วในปัจจุบันก็เรียกว่า so powerful เพคะมากๆแล้วแต่สิ่งที่จีนเพิ่งอนุมัติเงินใส่เข้าไป 137,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในโครงการที่ชื่อว่าหยาดเสียเนี่ยมันใหญ่โตมโหฬารทึกตึกตักมากกว่าเดิมมากค่ะโครงการนี้ถ้าภาษาจีนคือหยาเสียออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะหรือถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Lower Yalung Hydropower Project ค่ะที่สำคัญโครงการหยาเสียเนี่ยเป็นโครงการที่สร้างอยู่บนจุดยุทธศาสตร์แสนบริสุทธิ์เรียกว่าตรงนี้มันอันทัชอะแล้วมันเป็นจุดยุทธศาสตร์บริสุทธิ์ที่สามารถกำหนดชีวิตความเป็นความตายของผู้คนมากกว่า 2,000 ล้านคนในเอเชียใต้แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะว่าเขื่อนนี้มันจะปักหลักสร้างนะคะอยู่บนที่ได้ชื่อว่าหลังคาโลกค่ะเป็นธารน้ำแข็งบนทิเบตซึ่งเป็นส่วนที่สูงที่สุดของโลกนะคะด้วยระดับความสูงเฉลี่ยกว่า 4,500 เมตรมันตั้งตระหง่านเหนือทวีปเอเชียและครอบคลุมพื้นที่ใหญ่ราวๆประเทศไทยสัก5ประเทศกว่าๆได้พื้นที่เนี้ยมันเต็มไปด้วยธารน้ำแข็งค่ะแล้วเมื่อธารน้ำแข็งมันละลายมันจะรวมตัวกันกลายเป็นต้นน้ำที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายหลักในทวีปเอเชียแม่น้ำสายหลักที่ว่าก็ได้แก่แม่น้ำสินธุแม่น้ำคงคาแม่น้ำแม่โขงแม่น้ำยาลุงซางโปซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยนะคะแม่น้ำเหล่านี้เขาเรียกว่าเส้นเลือดหลักของทวีปเอเชียค่ะถ้ายังนึกไม่ออกว่าไอ้พื้นที่นี้มันสำคัญแค่ไหนลองอธิบายแบบนี้ดูสมมุติให้พวกเราเป็นมนุษย์ต่างดาวที่อยากจะมายึดครองโลกแล้วเรามองมาที่โลกเล็กๆใบนี้แล้วเราถามว่าเฮ้ยพวกเราดูจากไอ้โลกกลมๆนี้แล้วเราจะไปยึดครองมันเราจะไปยึดตรงไหนของมันก่อนดีวะคำตอบเลยก็คือไปยึดไอ้ตรงหลังคาโลกที่จีนจะไปสร้างเขื่อนก่อนเลยนี่แหละค่ะเพราะว่าถ้ายึดได้แค่ไอ้พื้นที่ตรงนี้ที่ขนาดความใหญ่พอๆกับประเทศไทยแค่5ประเทศเนี่ยมันสามารถยึดแหล่งน้ำและแหล่งกำเนิดอาหารของมนุษย์โลกได้แบบเกือบครึ่งโลกไปแล้วนะเข้าใจปะว่ามันสำคัญและพื้นที่ที่มันสำคัญขนาดนี้เนี่ยนะคะธรรมชาติเขาออกแบบมาแล้วว่าไม่ได้อยากให้ใครมาแตะต้องเพราะมันเป็นจุดสำคัญที่ทำให้โลกเรามีชีวิตที่ทำให้มนุษย์เรามีชีวิตและดำรงอยู่มาได้เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เหมือนจะโดนธรรมชาติออกแบบมาแล้วให้เต็มไปด้วยความทรงพลังที่มันยิ่งใหญ่มากๆของหายนะทางธรรมชาติค่ะแต่จีนจะทำคือจีนจะสร้างเขื่อนตรงนี้ซึ่งการที่จีนจะมาสร้างเขื่อนตรงนี้ถามว่าเขาคิดมาดีหรือยังทรายมั่นใจว่าเขาคิดมาดีแล้วเพราะเขาก็ต้องมั่นใจในเทคโนโลยีที่เขามีด้วยกับการมีประสบการณ์ในการสร้างเขื่อนทั้งประเทศจีนมาแล้วตั้ง 94,000 เขื่อนจะสร้างเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดตรงเนี้ยในพื้นที่ที่อันตรายที่สุดในโลกเนี่ยก็มีโอกาสทำได้นะแล้วถามว่าพื้นที่ตรงนี้ที่จีนจะไปสร้างเนี่ยมันอันตรายมันหายนะขนาดไหนเหรอพื้นที่ตรงนี้นะคะคือจุดบรรจบของแผ่นเปลือกโลกทั้ง6เปลือกมาชนกันเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่มีแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในโลกค่ะในปี 1950 นะคะมีบันทึกในประวัติศาสตร์ว่าแผ่นดินไหวขนาด 8.6 ริกเตอร์ซึ่งเป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยบันทึกได้ในประวัติศาสตร์มนุษย์นะคะเกิดขึ้นก็ตรงนี้แหละค่ะแล้วตอนที่มันเกิดขึ้นนะคะมันสร้างคลื่นยักษ์สูง7 เมตรฆ่าชีวิตคนไปเลยทีเดียว500 คนในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีคนอยู่หายไปเลยทีเดียว500 คนแล้วสิ่งที่มันแย่ไปกว่านั้นนะคะก็คือนั่นไม่ใช่ครั้งเดียวค่ะแต่ตลอดศตวรรษที่20ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวรุนแรงขนาดเนี้ยในพื้นที่ตรงเนี้ยหลายครั้งนั่นหมายความว่าจีนก็มีข้อมูลนี้แล้วเขาจะต้องรู้เลยนะคะว่าการที่เขาจะไปสร้างเขื่อนตรงนี้มันอันตรายมากๆกับการเกิดแผ่นดินไหวขนาดนี้เพราะว่าต่อให้จีนมีเทคโนโลยีดีขนาดไหนจีนหยุดแผ่นดินไหวได้เหรอไม่ได้
และสิ่งที่จีนจะต้องตอบคำถามตอบตัวเองตอบคนอื่นตอบชาวโลกตอบใครๆเนี่ยนะคะมันไม่ใช่คำถามที่ว่าเฮ้ยเธอถ้าเธอสร้างเขื่อนตรงนี้ไปอ่ะในระหว่างสร้างหรือเธอสร้างเสร็จแล้วมันเกิดแผ่นดินไหวขนาดเนี้ยเธอทำไงไม่ใช่คำถามนี้คำถามมันจะต้องเป็นถามว่าไม่มีคำว่าถ้าแต่เธอเตรียมการยังไงสำหรับแผ่นดินไหวใหญ่ขนาดนี้กับเขื่อนบนพื้นที่ที่มันเสี่ยงขนาดนี้แล้วนอกจากแผ่นดินไหวนะคะในเมื่อแผ่นดินมันแบบกรึกอย่างนี้ใช่ไหมสิ่งที่มันมีมากกว่านี้ก็คือดินถล่มค่ะซึ่งดินถล่มบริเวณนี้ก็เหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะคะเพราะว่าในตลอด20ปีที่ผ่านมามันก็ถล่มเรื่อยๆของมันอยู่แล้วค่ะบวกกับโลกร้อนเข้าอีกนะคะมีนาคม2021ค่ะมีธารน้ำแข็งที่ละลายตกลงมาสูงถึง4กิโลเมตรลงไปตรงบริเวณเกรทเบนหรือว่าตรงบริเวณที่จะสร้างเขื่อนเนี้ยพอดีเลยแล้วถามว่าเฮ้ยเวลาเกิดอะไรพวกนี้ผลกระทบจากเขื่อนมันจะเป็นยังไงมีใครรู้หรือยังคือผลกระทบจากเขื่อนยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นยังไงยังไม่มีใครรู้แต่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีเขื่อนมันมีเขื่อนค่ะแต่ว่าเป็นเขื่อนที่ไม่ใหญ่ก็คือพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะคะน้ำมันท่วมขึ้นมาจากในทะเลสาบก็เลยทำให้ธารน้ำแข็งมันแตกแล้วเขื่อนก็แตกพอเขื่อนแตกปุ๊บไหลทะลักลงมาท่วมบริเวณนั้นนะคะทำให้มีคนเสียชีวิตไปเลย100คนแล้วก็ย้ำอีกทีนะคะเป็น100คนในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีคนอยู่นะเขื่อนไม่ใหญ่นั่นหมายความว่าถ้าเขื่อนมันใหญ่กว่านี้ความเสียหายมันก็มีโอกาสที่จะรุนแรงกว่านี้ตามขนาดค่ะและอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ภัยธรรมชาติตรงนี้มันรุนแรงมากขนาดนี้นะคะก็เพราะว่าแม่น้ำตรงนี้มันเป็นแม่น้ำที่สูงชันแบบชันมากๆเลยเรียกว่าระดับความชันของแม่น้ำตรงนี้นะคะคือมันสามารถเริ่มความสูงจาก 3,000 เมตรแล้วก็ภายในไม่ถึง100 เมตรนะคะมันลดลงมาเหลือ600 เมตรได้เลยที่เล่ารวมมาทั้งหมดเนี่ยก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ทางธรรมชาติที่เข้าถึงยากมากๆลึกมากๆห่างไกลมากๆจับต้องได้ยากมากๆและพิเศษมากๆด้วยพูดถึงความอันตรายใดๆตรงนี้แล้วนะไม่พูดถึงความพิเศษของมันไม่ได้เลยเพราะด้วยความที่มันบริสุทธิ์แสนบริสุทธิ์นี่แหละค่ะที่ธรรมชาติออกแบบมาทำให้ตรงนี้เนี่ยนะคะยังเป็นแหล่งที่นักวิทยาศาสตร์ยังได้เจอสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ตลอดเลยแล้วไม่ใช่แบบปลาหรือว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวอะไรอย่างงี้ด้วยนะสัตว์ใหญ่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมใหม่ๆนักวิทยาศาสตร์ยังเจอที่นี่อยู่ตลอดเลยค่ะฉันนึกถึงโพคาฮอนทัสซึ่งทั้งหมดที่ว่ามามันก็เป็นโจทย์ของประเทศจีนค่ะว่าทำยังไงให้มันไม่กระทบกับธรรมชาติทำยังไงให้สิ่งมีชีวิตใหม่ๆมันยังอยู่ตรงนี้ได้ทำยังไงให้รอดพ้นจากหายนะทางธรรมชาติที่มันแบบอลังการขนาดนี้แต่ไม่ว่าจะมีเงื่อนไขอะไรก็ตามเนี่ยทั้งหมดนี้มันมีศักยภาพในการสร้างพลังงานมากเกินกว่าที่จีนจะปฏิเสธจีนทำแล้วนอกจากผลกระทบทางธรรมชาติอะไรที่ว่าไปแล้วเนี่ยนะคะขาดไม่ได้เลยผลกระทบกับเพื่อนบ้านเพราะว่าจีนทำเขื่อนยักษ์เนี่ยเพื่อนบ้านไม่เลิฟนะคะอินเดียไม่โอเคค่ะอินเดียบอกว่าอินเดียได้แจ้งจีนไปแล้วเกี่ยวกับความกังวลที่จะสร้างเขื่อนนี้คือแจ้งผ่านช่องทางทางการทูตไปแล้วนะอินเดียได้ดำเนินขั้นตอน process อะไรใดๆที่มันต้องทำเพื่อที่จะปกป้องสิทธิของตัวเองแล้วเพราะเหตุผลหนึ่งที่การสร้างเขื่อนของจีนเนี่ยทำให้มันกระทบเพื่อนบ้านก็คืออย่างเมื่อตอนจีนสร้างเขื่อนตอนสมัยสามผาอะไรอย่างเงี้ยคือจีนไม่ได้บอกว่าจีนจะสร้างเมื่อไหร่ดำเนินการไปยังไงเสร็จเมื่อไหร่สร้างเขื่อนแบบไหนจะมีน้ำอะไรยังไงมาแบบไหนเมื่อไหร่ไม่ได้บอกเลยมันก็เลยทำให้ชุมชนหรือใครก็ตามที่อยู่ปลายน้ำหรืออยู่บริเวณรอบๆหรือคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเลยว่าน้ำมันจะไหลลงมาอย่างไรมันสร้างเมื่อไหร่มันเสร็จเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาเตรียมตัวกันไม่ได้สิ่งหนึ่งที่อินเดียร้องขอก็คือแกบอกฉันได้ไหมว่าแกจะสร้างอะไรยังไงตอนไหนบ้างอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่อินเดียร้องขอนะคะแล้วก็อินเดียเขาก็ขอความร่วมมือไปว่าไม่อยากให้มันแบบกระทบกับสิทธิของอินเดียเลยซึ่งจีนออกแถลงการมานะคะจีนบอกว่าเมกะแดมเนี่ยเจ้าเขื่อนยักษ์เนี่ยนะคะมันจะไม่เป็นปัญหากับอินเดียและมันจะไม่เป็นปัญหากับรัฐอื่นด้วยจีนบอกว่านี่คือโครงการ Run of the Riverเหมือนแบบไม่ใช่เขื่อนเป็นแบบผันน้ำอะไรอย่างนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อการไหลของน้ำฟังเสียง中方修建雅鲁藏布江下游水电工程，经过严谨、科学论证，不会对下游国家生态环境、地质、水资源权益
造成不良影响。 ซึ่งจีนออกมาบอกว่าไม่กระทบงั้นงุนงี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิทธิ์ของจีนพูดอะไรก็ได้แต่อินเดียและคนอื่นๆจะเชื่อไหมอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกันซึ่งจากความกังวลนี้นะคะก็เลยทำให้อินเดียสร้างเขื่อนแข่งจีนขึ้นมาเลยเพราะอินเดียเขาก็กังวลมากๆนะคะว่าในอนาคตถ้าจีนมีเขื่อนใหญ่ขนาดนี้อยู่บนหัวอินเดียแล้วก็จีนจะใช้น้ำเป็นอาวุธในการสร้างอุทกภัยเทียมหรือภัยแล้งเทียมเอามากดดันแล้วก็ต่อรองแล้วสร้างกฎเกณฑ์ให้กับอินเดียหรือเปล่าพูดด้านดีกันบ้างดีกว่าค่ะการที่จีนจะสร้างเขื่อนยักษ์ขนาด60กิกะวัตต์ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะคะนอกจากมุมมองที่มันมีความกังวลอะไรใดๆเยอะมากอยู่ก็จริงเนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่ค่ะดีแต่กับจีนก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแต่ก็อาจจะไม่ผิดเพราะถ้าเกิดว่าเขื่อนตรงนี้เนี่ยสร้างเสร็จเรียบร้อยนะคะมันจะกลายเป็นแหล่งพลังงานสะอาดพลังงานเดี่ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลกไม่มีใครเทียบได้รัฐบาลจีนระบุเลยว่าโครงการเนี่ยจะผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ประมาณ300,000 ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปีและด้วยความที่มันใหญ่ขนาดนี้มันจะไม่ใช่แค่เครื่องผลิตพลังงานหรอกค่ะแต่มันจะเป็นหลักสำคัญของจุดยุทธศาสตร์แห่งชาติเศรษฐกิจจีนเลยเอาด้านเศรษฐกิจก่อนนะเขื่อนเนี้ยมีผลตรงๆเลยกับ GDP จีนค่ะเพราะไม่ว่าอสังหาริมทรัพย์มันจะวิกฤตหรือว่าผู้บริโภคจะไม่ซื้อของหรือว่าโรงงานจะมีออเดอร์การผลิตน้อยลงสงครามการค้าอะไรใดๆแต่การลงทุนของภาครัฐยังสูงอยู่ค่ะมันก็เลยทำให้เบื้องต้นนะคะหุ้นที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น Power Construction Corp of China China Engineering Corp เนี่ยหุ้นดีดแรงเลยค่ะตั้งแต่วันที่ประกาศเปิดโครงการไปคือกรกฎาคม 2025 ถึงแม้ว่ามันจะดีดแรงช่วงวันที่ข่าวออกมาแค่นั้นก็ตามแต่ก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะอย่างหัวซินซีเมนต์ค่ะที่ดีดแรงแล้วก็อาจยิงยาวสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องซึ่งเขื่อนยักษ์ของจีนเนี่ยมันยังเป็นตัวช่วยผลิตพลังงานหมุนเวียนได้มากขึ้นและช่วยการเปลี่ยนผ่านสู่พลังสีเขียวด้วยเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เหลือศูนย์ภายในปี 2060 ของจีนค่ะซึ่งเอาจริงๆนะถ้าดูจากทั้งหมดที่จีนงัดขึ้นมาเป็นอาวุธไม่ว่าจะเป็นกองทัพจีน Rare Earth ลิเธียม ซิลเวอร์ทรายว่านะไอ้ที่น่ากลัวที่สุดอะน่าจะเป็นอันนี้แหละ water